คลิปนี้ครับก็จะมาเปิดหัวคลิปในรถ Xpander Cross เลยนะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายนะตอนนี้ก็วันที่1นะครับ1 มิถุนายนนะครับ1 มิถุนายนกำลังเอารถไปตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะเพราะว่าคันนี้ต้องตั้งศูนย์ใหม่นะครับเพราะดัดคัสซีนะฮะก็ถ่วงล้อไม่ได้ถ่วงเพราะว่าล้อยังล้อเดิมอยู่นะแล้วก็เป็นเหลือแต่ตั้งศูนย์อย่างเดียวนะครับตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่90-100นะครับเส้นจากอำนาจเจริญนะจากอู่ไปในเมืองนะครับไปร้าน C Service นะปกติดีนะครับปล่อยพวงมาลัยก็วิ่งพวงมาลัยก็วิ่งตรงนะเนี่ยดูดิเดี๋ยวรถก็วิ่งตรงนะครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงตั้งหลักก่อนแป๊บนึงรถวิ่งตรงดีนะครับเนี่ยปล่อยมือแล้วเห็นไหมวิ่งตรงดีนะครับแต่ว่าพวงมาลัยเอียงก็ยังไงมันก็ต้องดักคัสซีครับมันดักคัสซียังไงก็ต้องตั้งศูนย์นะครับถึงแม้จะตั้งมาตรงก็ตามนะครับแต่ว่าการกินอะไรมันเพี้ยนอาจจะ1 องศา 0.5 องศาก็เพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยอย่างพวงมาลัยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันก็เอียงนิดนึงนะครับแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมก็วิ่งตรงปกตินั่นแหละแต่ว่าผมไม่มั่นใจผมไม่ชัวร์ผมเอาชัวร์เลยก็คือว่าตั้งศูนย์นะครับตั้งศูนย์นะถ้าทั่วไปเขาก็ไม่ตั้งกันนะครับซ่อมเสร็จก็จบเลยนะแต่ผมเอาให้มันจบทีเดียวนะครับมาเดี๋ยวเราวาร์ปนะยังไม่วาร์ปดีกว่าตอนนี้ก็วิ่งปกติดีนะฮะไฟหน้าปัดก็ไม่โชว์แล้วนะครับอีกสักหน่อยมันจะมีไฟโชว์ขึ้นมานะครับไฟจิโก้ไฟน้ำมัน นะขากลับมีแน่นะครับเพราะว่าเขาต้องไปวิ่งตั้งศูนย์แล้วก็ต้องวิ่งลองดูว่าศูนย์มันตรงไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็วิ่งกลับมาอีกนะครับซึ่งระยะทางจากอู่ผมมาที่ร้านซีเซอร์วิสเนี่ยก็ซีเซอร์วิสก็ประมาณ10 กิโลได้นะครับไปกลับก็20 โลนะครับ20 โลก็ประมาณนี้แหละนะครับก็น้ำมันเหลือ100 กิโลเมตรต่อนะครับวิ่งได้อยู่100 กิโลเมตรก็น่าจะเหลือๆนะครับน่าจะเหลือไฟจิโก้น่าจะไม่เตือนขึ้นมานะครับก็วิ่ง100นะครับวิ่ง100ปกตินะครับความเร็วไม่มีปัญหานะคือ120แล้วเอาความเร็วมาตรฐานนะครับไม่ดราม่ากันนะครับเพราะว่าทั่วไปอย่าดราม่ากันเลยฮะทั่วไปก็ใช้ความเร็วก็ประมาณนี้แหละนะครับในการวิ่งทางยาวไม่เกิน120นะครับก็พอดีพองามนะถ้ากลับต่ำกว่านั้นก็ง่วงนอนนะครับยิ่งอันตรายนะครับนี่ปกตินะฮะเส้นทางนี่นะครับอันนี้ทดลองรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปตั้งศูนย์นะโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใช้งานได้ปกติแล้วนะเหลือขัดสีเมื่อกี้ขัดสีแล้วนะครับขัดสีแล้วก็เหลือแต่ล้างนะครับเหลือแต่ล้างกลับมาตั้งศูนย์เสร็จแล้วก็ล้างเสร็จก็เดี๋ยวรอส่งมอบรถเลยก็น่าจะเสร็จภายในวันนี้ไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าผมต้องรอตรวจสอบความละเอียดอีกทีหนึ่งนะก็ประมาณนี้นะจ๊ะเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ร้านตั้งศูนย์เลยดีกว่าไปครับตอนนี้ก็มาถึงร้าน C Service แล้วนะฮะนี่นะครับพนักงานรับรถมีเช็ดคราบนะครับน้ำยาอะไรอย่างงี้ฮะฆ่าเชื้อนะครับก่อนที่จะรับรถเข้าซ่อมนะครับโดยรวมที่ผมขับมานะตอนนี้ก็ปกติดีนะครับจากเมื่อวานที่ลองกันนะครับกับช่างสถิตลองทั้งทางเรียบนะครับทางเรียบทางลุกลังทางหลุมบ่อนะก็ครบทุกรถนะครับแล้วก็ลองเทสความเร็วที่120ไม่เกินนี้นะครับผมไม่เกินนี้นะถ้าเกินกว่านี้มันโอเวอร์โหลดไปเพราะว่าเครื่องยนต์เขาแค่1,500เลยเครื่องน้อยนะครับเครื่องน้อยนะก็ใช้แค่นี้เองนะครับใช้แค่นี้วิ่งเหมือนกับปกตินะครับใช้งานปกติไม่เหยียบกระแทกไม่อะไรไหลธรรมดาใช้งานปกติเลยนะก็ใช้งานดีนะครับคันนี้นิ่มถูกใจผมเลยนะครับ มันกว้างอันนี้สวยงามแล้วนะครับสวยงามแล้วนี่ Xpander Cross นะครับป้ายแดงครับไม่มีป้ายข้างหลังยังดังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าดังเบากว่าเดิมนะเพราะว่าไอ้กรอบป้ายทะเบียนมันสั่นนะมันก็ดังแรกต้องพอใส่ป้ายไปน่าจะหายนะครับได้ป้ายแล้วถึงจะหายนะตอนนี้ก็ยังดังป้ายทะเบียนอยู่เหมือนเดิมนะขนาดคันแน่นแล้วนะ ก็ดีขึ้นหน่อยนึงนะนี่นะครับ Xpander Cross นะเดี๋ยวตั้งศูนย์เสร็จกลับไปบ้านนะครับกลับไปอู่ก็ล้างดูดฝุ่นนะครับ
แต่งออกอาจจะวันนี้เสร็จนะหรืออาจจะวันพรุ่งนี้ก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับเสียงอาจจะอู้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าต้องใส่แมสนะครับออกนอกสถานที่นะฮะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะดูต่อครับเช็คดูช่วงล่างนะครับลูกหมากถ้าไม่ชัวร์ร้านนี้ไม่ตั้งศูนย์ให้นะฮะก็ช่วงล่างหลวมนี่นะฮะก่อนตั้งศูนย์ทุกครั้งต้องเช็คลมยางนะครับลมยางต้องเท่ากันหมดนะครับข้างซ้ายและข้างขวานี่ครับตัวเช็คช่วงล่างนะฮะไปเลยนะครับดูข้างล่างสวยงามวิบวับเหมือนรถใหม่นะครับไม่รู้ว่ารถชนมาเนี่ยว้าชัดเจนดูครับข้างหลังเช็คดูลูกปืนล้อด้านหลังนะโอเคครับผมโอเคลงได้นะครับก่อนจะตั้งศูนย์นี่ไม่มาแล้วตั้งศูนย์อย่างเดียวนะฮะต้องเช็คดูช่วงล่างดูลมยางอะไรต่างๆนะครับที่ร้านนี้ละเอียดมากนะฮะแนะนำเลยท่านใดที่อยู่อุบลนะครับ C Service นะครับเดี๋ยววิ่งเทสนะครับหลังจากนี้ก็วิ่งเทสก่อนค่อยเอามาตั้งศูนย์นะครับก่อนที่จะออกไปเทสนะครับออกไปลองก็ต้องย้ำนะครับน็อตทุกครั้งนะทุกคันนะครับที่ร้านนี้ปัจจัยปอนนะครับไม่ใช่บล็อกลมนะฮะก็ประมาณนี้นะครับมาโอเคไปกันต่อครับมาแล้วครับตอนนี้ไปเทสมาแล้วนะครับทดสอบวิ่งธรรมดาก่อนนะครับก่อนจะตั้งศูนย์ทุกครั้งนะก็เดี๋ยวเสียบขึ้นแท่นนะครับแท่นตั้งศูนย์ทีมงานเตรียมรอแล้วครับที่ C Service สะอาดดีนะครับห้องรับรองลูกค้ามีนะครับแอร์เย็นนะครับสบายมีน้ำมีบริการทุกอย่างนะครับห้องน้ำสะอาดมากนะครับของ C Service นะครับนี่ค่านิดเดียวเองนะครับดูช่างหนูนะครับโอ้สร้างหนูคือฝีมือเถอะวะดอทคัสซีนะครับนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเอาแค่พวงมาลัยมันตรงก็จบแล้วดิถึงว่าเวลาปล่อยพวงมาลัยเมื่อกี้มันวิ่งตรงดีครับแต่พวงมาลัยมันเอียงโอ้มาทานว่าไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีมาร์กมีอะไรของเขาอยู่แล้วนะครับคัสซีขอให้ดัดแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะก็จบแล้วนะครับนี่นะครับมาตรฐานในการดัดคัสซีนะครับต้องมาเจอกันอย่างนี้นะครับในการยิงคัสซีในการตั้งศูนย์นะครับจะเห็นเลยว่าเพี้ยนเท่าไหร่นะครับมีเยอะนะครับก็ท่านใดที่รู้เรื่องการตั้งศูนย์นะครับก็ดูค่ามันไม่เยอะมากนะครับนี่นะฮะโอเคเดี๋ยวว้ากันไปต่อนะครับเอาไปเทสเรียบร้อยครับรอบเดียวจบเลยนะครับตั้งศูนย์ค่าไม่เพี้ยนเยอะนะครับนิดเดียวนะครับนี่เฮียนะครับมาแล้วบริการดีมากนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อยง่ายมากครับคันนี้ช่างบอก ให้สบายใจนะครับปกติก็ปล่อยได้นะครับแต่ว่าเรามาตั้งศูนย์ให้สบายใจดีกว่านะครับบางทีล้อมันศูนย์ตรงอยู่มันแบะอย่างเงี้ยมันเอียงอย่างเงี้ยมันกินขอบยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ไปตั้งศูนย์มานะครับก็ตอนนี้วิ่งปกตินะครับพวงมาลัยตรงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับตอนนี้มันข้างหน้ามันมีโค้งนะครับรอแป๊บหนึ่งใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวออกจากโค้งไปก็เป็นทางตรงละเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับว่าพวงมาลัยมันตรงไหมแล้วก็ศูนย์วิ่งดีกว่าเดิมนะครับลมยางจากเดิมเมื่อกี้มัน40นะครับ40ก็ปล่อยยางหน้าเป็น32หลัง30นะครับก็นิ่มขึ้นนะครับการสะเทือนของโชคอัพก็น้อยลงเพราะว่ายางช่วยซับแรงนะครับช่วยซับแรงนะนี่นะครับเดี๋ยวผมตั้งให้นี่วิ่งตรงดีนะครับพวงมาลัยตรงนะไม่มีปัญหาน้ำมันตอนนี้เหลืออยู่วิ่งได้อยู่80กิโลนะครับก็น่าจะเรียบร้อยดีนะครับน้ำมันเหลือให้ลูกค้ามาถึงปั๊มน้ำมันแน่นอนนะฮะ จากอู่ผมนะมีปกตินะครับไม่มีปัญหาสบายครับเมื่อกี้มีเสียงดังตี๊ดบ่อยมากนะครับบ่อยมากก็เลยตามหาเสียงว่ามันอะไรว่ามันดังตรงดังตี๊ดสรุปว่าเป็นตัว
เซ็นเซอร์ลมยางนะครับโอ้ตัวนี้70ไมล์ด้วยนะครับของมี่นะครับของมี่ตัวนี้มันอ่านเพี้ยนนะครับมันอ่านเพี้ยนไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่แต่ก็ดีนะครับมีดีกว่าไม่มีนะเราจะได้รู้ว่าลมยางเรายางแบนไหมนะครับให้อ่านว่ายางแบนสมมติว่าหน้าซ้ายแบนมันก็จะเตือนติดนะครับตอนนี้ก็ปกติแล้วเสียงก็มันจะเตือนเป็นระยะแหละผมก็ไม่รู้ว่ามันเตือนเพราะอะไรนะแต่ก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับตอนนี้เพราะว่ามันชาร์จแสงแดดนะครับตอนอยู่ในอู่มันไม่ติดนะเพิ่งมาติดตอนวิ่งไปตั้งศูนย์นี่แหละครับวิ่งรอวิ่งตั้งศูนย์แล้วไฟมันชาร์จเข้าแล้วมันมีไฟมันก็ดังติดนะครับตกใจเหมือนกันเสียงอะไรหน้าปัดก็ไม่โชว์งงหมดเลยนะฮะเทปหรือเปล่าเครื่องเสียงหรือเปล่าเครื่องเสียงก็ไม่เกี่ยวว่าปิดเสียงอยู่นะครับก็ สรุปว่าเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้นี่ครับวิ่งตรงปกติดีนะครับนี่นะฮะเห็นไหมปล่อยมือนะครับวิ่งตรงดีนะครับไม่กล้าปล่อยนานนะอันตรายความเร็วโดยประมาณนะครับต้นก็จะอืดหน่อยเนาะเพราะว่ารถเครื่องมันเล็กนะครับเครื่องมันเล็กแล้วบอดี้มันใหญ่ก็ทำให้ออกตัวอืดหน่อยแต่ว่าพอไหลได้นี่ก็โหมันเลยพะยะค่ะอย่างวิ่งอย่างเงี้ยนะครับโอ้ก็ตัดหญ้ากลัวโดนสะเก็ดจังเลยโอ้ตายนะครับแต่อันตรายเหมือนกันนะครับตัดหญ้าข้างเกาะกลางเนี่ยฮะกระเด็นบางทีโดนหินโดนอะไรมันกระเด็นมาโดนรถเราโดนสีรถแต่ก็เป็นรถของท่านเองใช้เองไม่มีปัญหาหรอกครับของผมเนี่ยมันยังไม่ได้ส่งงานนะครับเดี๋ยวเป็นรอย นะก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังตอนนี้ใช้งานปกตินะครับวิ่งร้อยนะฮะหนีวิ่งร้อยนะฮะเรื่องไม่มีปัญหาวิ่งยาวๆแช่ยาวๆก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับสบายนะสบายตอนนี้เดี๋ยวขัดสีนะครับวันนี้วันที่1มิถุนายนนะครับ1มิถุนายนเวลา 11.05 นนะครับนี่นาฬิกาอยู่นี่นะครับ 11.05 นนะ1มิถุนายนก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปล้างนะครับล้างลงเงาเก็บรายละเอียดสีตัวรถอะไรต่างๆนะครับให้มันเหมือนรถใหม่นะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับวิ่งประมาณ1,000 กิโล 6,000 กิโลนะครับนี่ 6,000 กิโลก็ป้ายแดงออกจากอยู่100%คันนี้ก็วิ่งมาแล้วก็อยู่ประมาณ 90% นะครับในการซ่อมผมก็ซ่อมผมบอกตรงๆนะครับว่าไม่ได้ถึง90แน่นอนนะครับแต่ว่าก็ใกล้เคียงนะประมาณ87 88 85อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปกติตอนนี้ทุกอย่างปกติเลยนะครับนะที่ไม่ปกติก็คือว่ามันแป้วใจนะครับสำหรับเจ้าของรถว่ามันเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็เวลาเราใช้เนี่ยเมื่อรับรถเสร็จเนี่ยก็จะมาเพ่งเล็งจี้ว่าเฮ้ยมันต้องมีเสียงมีนู่นนี่ทั้งที่ตอนแรกเราไม่เคยฟังนะครับเอารถใหม่มาโอ้รถใหม่รถดีอะไรเราไม่เคยฟังแต่พอซ่อมแล้วเนี่ยเรามาเพ่งเล็งความบกพร่องของตัวรถนะครับซึ่งบางทีบางจุดมันไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุนะต้องบอกกันอย่างนี้นะครับนะไม่ได้เกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุแต่คันนี้นะครับผมรับประกันเครื่องยนต์ให้ 10,000 กิโลนะครับ 10,000 กิโลแล้วก็ตัวสีรถให้1 ปีนะครับสีรถค่ามันพองค่ามันซีดก็เอามาที่อู่นะครับทางอู่รับผิดชอบให้นะครับมีรับประกันให้นะครับส่วนฟีลลิ่งอะไรต่างๆตอนนี้ก็คือปกติแล้วแหละไม่มีปัญหาเลยนะฮะนะใกล้เคียงป้ายแดงแล้วตอนนี้นะครับใกล้เคียงป้ายแดงผมจะบอกว่าเหมือนป้ายแดงไหมมันไม่ใช่ครับเป็นการโกหกมันไปเนาะตอนนี้ก็ใกล้เคียงกันแล้วกันนะครับใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับคันนี้ฟีลลิ่งใช้งานวิ่งเร็วได้นะเดี๋ยวผมจะวิ่งซัดยาวๆให้นะครับนะคันนี้จะเป็นรถที่มันไม่ได้ปุ๊ดปาดมากนะครับก็จะเป็นแช่ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับไม่มีปัญหาแต่ล้อยี่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจะปี๊ดเหมือนรถเครื่องเทอร์โบเหมือนเครื่องดีเซลมันไม่ใช่นะครับเครื่อง 2005 2004 อย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าตัวนี้เครื่องมันเล็กนะครับบอดี้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับขึ้นเรื่อยๆนะพอแล้วครับพอเลยจะกำลังจะยูเทิร์นเข้าบ้านนะครับเข้าอู่แล้วนะก็พูดปาดคลิกดาวได้แต่ต้องเหยียบลึกหน่อยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม
ก็ลองคลิกดาวลองกระแทกก็ไม่มีปัญหานะคันนี้ลองแบบเหยียบให้มันตะบี้ตะบันเหยียบให้มันพังนะครับในการเทสรถของอู่นะครับเขาจะต้องการให้เหยียบให้มันพังมันจะได้เพราะว่าอะไรครับเหยียบให้มันโอเวอร์กับเจ้าของรถนะมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับเวลาถ้ามันเหยียบโอเวอร์เหยียบเละตุ้มเป๊ะเหยียบทำให้มันพังเนี่ยมันไม่ถ้ามันไม่พังก็แปลว่าใช้งานได้ดีนะครับอันนี้เทคนิคง่ายๆนะครับเทคนิคง่ายๆนะก็ตอนนี้ปกติความร้อนปกตินะครับวิ่งยาวๆได้ลูกค้าน่าจะได้รับรถวันนี้วันอังคารเนาะวันอังคารที่1 มิถุนาว่าจะไม่เย็นนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับเสร็จนะครับเนาะเดี๋ยวว้าวกันไปที่อู่แล้วครับใกล้จะถึงอู่แล้วนะโอเคครับครับผมตอนนี้ก็เจ้า Xpander เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้วันที่18 มิถุนายนนะครับก็คือว่าจอดเสร็จตั้งแต่ตอนไปตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับพอดีผมไม่ได้มีโอกาสถ่ายเขาคุมผ้าไว้นะก็กลับมาที่อู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วเทสลองต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วก็คุมผ้าไว้ก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยนะพอดีวันนี้ลูกค้าวันศุกร์ที่18 มิถุนายนนะครับลูกค้าจะมารับรถจอดทิ้งไว้2 อาทิตย์แล้วนะครับเมื่อรถมันเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็อยู่ที่ระหว่างรอประกันจ่ายเงินให้กับลูกค้าแล้วลูกค้ามารับรถที่อู่นะครับวันนี้ลูกค้านัดว่าจะเข้ามารับนะครับมารับก็สวยงามนะครับเรียบร้อยหมดแล้ววิบวับนะฮะนี่เป็นยังไงนะเด็ดเลยแหละนะครับภายในไม่มีฝุ่นแล้วนะ ไม่มีฝุ่นแล้วนะครับนี่เนียบเลยนะครับเนียบเลยจบแล้วนะครับคันนี้ไม่มีปัญหาใดๆนะครับยางกับรถป้ายแดงออกจากศูนย์เหมือนเดิมนะไม่มีปัญหานี่นะครับเป็นยังไงด้านข้างด้านท้ายคันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับเดิมๆก็คันนี้ชนแค่หน้าเต็มนะ Xpander Cross นะครับเป็นยังไงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะฮะเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับก็ปกติแล้วไม่มีปัญหาเครื่องยนต์ปกติแล้วนะฮะนะครับนี่ครับเครื่องยนต์ก็วิบวับอาจจะมีตามซอกตามมุมนิดนึงนะครับก็มันมือไม่เข้าไปไม่ถึงนะนี่นะครับเดิมฝากระโปรงหน้าสวยๆนะฝากระโปรงหน้าแผ่นกันความร้อนอะไรก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับแบตเตอรี่โอเคลูกยางข้างบนไม่มีปัญหานะครับวันนี้ลูกค้าว่าจะมารับนะครับก็เลยแจ้งทางอู่มานะครับว่ามารับวันนี้น่าจะเป็นช่วงบ่ายๆก็ทางอู่เตรียมนะครับตัวนี้เตรียมเรียบร้อยหมดแล้วนะรอส่งมอบนะครับรอส่งมอบเป็นยังไงนะฮะวิบวับเลยนะก็เรียบร้อยนะครับคันนี้จบไปแล้วนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคันเจ้า Xpander นะครับคันนี้กลับมาเป็นเหมือนสภาพป้ายแดงเหมือนเดิมนะครับแต่ถามว่ามัน 100% ไหมผมบอกตรงๆว่ามันไม่ได้ 100% นะครับแต่ใช้งานได้ปกติทุกอย่างปกติอยู่ในทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับแต่ว่าใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วเนี่ยผมให้มองอย่างนี้นะรถมันเกิดอุบัติเหตุมานะครับไม่ใช่ว่ามันต้องเหมือนรถป้ายแดงเหมือนรถมันไม่ใช่นะครับอย่าลืมนะว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุมามันมีการเบาะช้ำมานะครับเหมือนเราเป็นแผลเป็นนะครับแผลเป็นมันก็ใช้งานแผลแล้วก็ผิวหนังแล้วก็ปกตินะครับแต่มันเป็นแผลเป็นไงนะมันก็เป็นแผลเป็นมันก็จะมีหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะเข้าใจไหมนะก็ประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะยังไงก็อย่าลืมติดตามคันต่อๆไปกันละกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย